ย้อนกลับไปวันนี้เมื่อ2ปีที่แล้วอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าถูกโกงการเลือกตั้งโดยเขาทวิตข้อความนะคะการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐเมื่อ2ปีที่แล้วสร้างปรากฏการณ์เมื่ออดีตผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เดินเกมจุดวาทกรรมโกงการเลือกตั้ง15พฤศจิกายน2563เขาทวิตข้อความว่าไบเดนชนะเพราะโกงเลือกตั้งวาทกรรมนี้นำไปสู่การเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์เป็นวงกว้างค่ะ